เกียรติศักดิ์ตรงสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีครับผมพันเอกชัยยาชื่อเจริญรองผู้จัดการมณฑลคนเลี้ยงนะครับเชิญเจ้าของที่ครับคุณใจนี่คนบริจาคที่ครับนี่บริจาคต่อไปต่อเรื่องในครับเร็วนี่แกไปจัดเรียบกันจัดเรียบความเป็นรักภักดีและมีความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณให้พลอากาศตรีธวัชชัยศรีแก้วเป็นผู้เชิญอาหารสัตว์พระราชทานท่านพลอากาศตรีธวัชชัยศรีแก้วผู้เชิญอาหารสัตว์พระราชดูแลสถานพักพิงสุนัขบ้านหมาน้อยแฮปปี้สำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีพระเมตตาต่อสัตว์จรจัดสถานพักพิงสุนัขบ้านหมาน้อยแฮปปี้เข้ารับพระราชทาน135 ตัวเพศเมีย215 ตัวแล้วก็ครับกำนันผู้ใหญ่นี่นะครับก็นะครับกินวันละของอำเภอด้วยนะครับเรียนเชิญทานอาหารที่เทศบาลเลยนะครับและในวันนี้ครับจิตอาสาทุกท่านนะครับมีอาหาร